คนใส่แว่นข้างหลังมองเห็นไหมคนใส่แว่นแต่คนพายข้างหลังมองเห็นหรือเปล่าถ้ามองเห็นเดี๋ยวเอาผ้าไปคลุมหัวอีกพร้อมหรือยังครับทูตที่หนึ่งระหว่างกูชนนายกสมภพกับเทศบาลท่าช้างออกแล้วเทศบาลท่าช้างจับซ้ายจับขวาจับซ้ายเอาซ้ายเอาขวาชนนายกจะไปไหนโอ้ยจะไปไหนชนนายกโอ้เอาเทศบาลนายกน้อยอยู่ตรงนี้มาทำไมโอ้ยเอาไปสั่งเร็วบอกเร็วเอาเฮ้ยตะเลงเฮ้ยตะเลงได้ทันไปเอาชนนายกอยู่หน้าโรงเรียนหัวอยู่ตรงนั้นเอายังไงเอาพายคนละพ